สวัสดีครับพาทุกคนมาชมครับบรรยากาศช่วงเนี่ยตีซีประมาณ50ครับของผาชนะใดครับทางหน้าจะเป็นทะเลหมอกครับพี่น้องนี่คือทะเลหมอกฝั่งบนจะเป็นพระอาทิตย์ขึ้นครับแสงพระอาทิตย์กำลังขึ้นมาครับข้างหน้านี่จะเป็นทะเลหมอกแบบสวยครับพี่น้องไปที่ยังไม่เคยไปด้วยครับให้พากันไปชมเบิงครับกับบรรยากาศยังมือเศร้าแต่เศร้าครับ ข้างหน้าเขาจะเป็นทะเลหมอกยาวไปเพิ่นกับเป็นสุดหูลูกตาแล้วครับไปเพื่อเคยชมก็ขอให้ไปชมนะครับเด้อ